คือจิตเราทำงานเหมือนเซเว่นเลยค่ะตลอด24ชั่วโมง7วันอืมแล้วคุณได้ช่วงเวลานั้นน่ะฟรีเซลล์ทุกเซลล์อะไม่มีทางเลือกต้องปฏิบัติตามคลื่นเสียงนั้นจักรวาลน่ะกำลังพาฉันไปอยู่ถูกที่ถูกเวลาเสมอไม่มีทางเลือกเพราะว่ามันคือ Law of Mirror มันคือสิ่งที่เธอส่งไปอะจักรวาลไม่มีทางเลือกเขาจะต้องส่งสิ่งนั้นกลับมาให้เธอถือว่าเป็นแบบสิ่งที่ Holy คือไม่ต้องไปหาน้ำมนต์ทิพย์จากไหนนะคะคุณไปเอาน้ำจากไหนมาก็ได้คือน้ำที่เรากินไม่ว่าจะผ่านลำธารผ่านคลองมาแล้วกี่พันปีกี่ล้านปีอะเขาอยู่มานานมากแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่เรามาพูดในวันเนี้ยคุณไม่ต้องใช้เงินสักบาทเดียวเลยนะ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Bobby Percy Podcast นะคะ Podcast ที่เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของพลังงานพลังจักรวาลแล้วก็เรื่องราวของจิตวิญญาณค่ะทุกคนรู้ไหมคะว่าในวันหนึ่งที่เราดำเนินชีวิตเนี่ยมันจะมีบางช่วงเวลาค่ะที่สมองของเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนชีวิตของเราได้ซึ่งความลับในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราตรงนี้นะคะไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราทำอะไรแต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราทำมันเวลาไหนโอ้คำคมมากเลยค่ะคุณแนนจริงไหมวันนี้ถูกต้องเพราะว่าบางทีเคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่าทำถูกที่แต่ผิดเวลาอืม มันก็ยังไม่สำเร็จสักทีเพราะฉะนั้นเรื่องราวที่จะมาคุยวันนี้ก็คือจะพูดถึงว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเวลาไหนแล้วเราควรจะทำอะไรถูกไหมอืมอะวันนี้เนี่ยเรามาในบรรยากาศที่แบบว่าสบายๆมากเลยนะเนี่ยดูลุคแบบว่าชิลๆดูชิลชิลๆก่อนนอนค่ะจริงๆตอนนี้เรากำลังอัดอยู่คือเป็นช่วงเวลาที่เราจะนอนแล้ว ซึ่งวันเนี้ยจริงๆแล้วเราอะไปดูหนังกันมาด้วยนะเป็นเรื่องMichael Jackson นะคะแล้วก็เรามีการพูดคุยถึงหนังเรื่องนี้เอาไว้ด้วยใช่ใน เผื่อว่า EP ก่อใครนหน้า ยังไม่ได้ชมนะคะก็คือขออินเสิร์ตเข้านิดหนึ่งเลยว่า EP 8 อาไปกดฟังกันได้ใช่ นะคะเรา EP ไปดูหนัง ก่อนหน้านี้อาจจะมีความแบบดูเข้มข้นดูซีเรียสจริงจังแต่ว่าก็เป็น EP ที่พวกเราอะตั้งใจว่าอาจจะเป็นอีกภาคหนึ่งแล้วกันอืมในเรื่อง spiritual อาจจะอืมดูมีความตรงมีความชาร์ปนิดหนึ่งวันนี้เราก็เลยมาแบบผ่อนคลาย รี กแลลับมาเป็นกซ์กันหน่อยกลับมาเป็นตัวเราเองอีกครั้งหนึ่งก่อนมานอนในเวอร์ชันที่แบบว่าเรามาคุยกันแบบว่าพูดคุยกันเหมือนเพื่อนคุยกันก่อนนอนนะแล้วใช่ก็เอาค่ะเรื่องเนี้ยอยากจะมาแชร์ทุกคนให้ได้รู้เหมือนกันก็คือในเรื่องของช่วงเวลาทองคอืม ำต้องถามก่อนว่าทำไมถึงเรียกว่าช่วงเวลาทองคำเพราะว่าตอนเนี้ยสิ่งที่มีค่าที่สุดก็ยังเป็นทองคอืำมคือจริงๆเรากำลังจะพูดว่าเป็นเวลาที่มีค่าอืมมากที่สุดแล้วกันอืมอีกหน่อยถ้าค่าของสิ่งของบนใดก็ตามแต่ว่าโลกมนุษย์เปลี่ยนไปอาจจะเป็นน้ำมันไม่ใช่ทองคำแล้วเออ อาจจะเป็นไม้สักอาจจะเป็น หรืออะไร อาจจะก็ตามแต่ใช่อาจจะเป็นไม่รู้อาจจะเป็นเพชรอาจจะเป็นเออะไรไม่รู้อข้าวไหมอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ตอนเนี้ยเป็นทองคำเราก็เลยกำลังจะมาบอกว่าเป็นเวลาที่มีค่ามากหมายถึงว่าทุกคนจะได้ช่วงเวลาเนี้ยเหมือนกันอืแล้วไม่ได้หมมายถึงว่าคุณจะต้องมีเงินเท่านั้นนะคะถึงจะอืมไปซื้อเวลานี้ได้อืม ต่อให้คุณไม่ได้มีเงินแต่พวกเราทุกคนมีความเท่าเทียมอย่างหนึ่งค่ะเราจะมี2เวลานี้เท่ากัน อยากรู้แล้วว่าช่วงเวลาทองคำเนี้ยมันคือช่วงเวลาไหนบ้างเป็นช่วงเวลาก่อนนอนกับตื่นเช้าขึ้นมาอืมวันนี้เราก็เลยมาพูดก่อนนอนเลยเผื่อว่าวันเนี้ยใครกำลังมาฟังช่วงเวลาเพิ่งตื่นขึ้นมาแล้วฟังพอดีหรือหรือว่าก่อนนอหรือนว่ากำลังจะนอนอืมเปิดมาเจอคลิปนี้พอดีคุณจะได้รู้เรื่องนี้แล้วเอาไปใช้ได้เลยใช่ไหนค่ะเล่าให้ฟังหน่อยว่าช่วงเวลาที่เราหลังจากตื่นนอนหรือว่าอืม ก่อนที่เราจะเข้านอนเนี่ยมันสำคัญยังไงถึงต้องเรียกว่าเป็นเวลาทองคำเพราะว่าสมองของเราจะอยู่ในคลื่นของเ e ต้าอืมอันเนี้ยหลายๆคนคงจะเข้าใจ บางคนที่เคยศึกษาเรื่องคลื่นสมองหรือว่าการเปลี่ยนเอางี้แล้วกันการเปลี่ยนคลื่นสมองของคนเราเวลาเราตื่นเราจะอยู่ในคลื่นเบตาอันนี้ขออืมพูดแบบรวมๆเร็วๆนิดหนึ่งแล้วเราจะลงมาหน่อยจะเป็นคลื่นอัลฟา คือคลื่นที่เราผ่อนคลายผ่อนคลายลอืมงมาแล้วผ่อนคลายแบบเกือบจะหลับคือเ e ต้าอืมแล้วหลับเลยคือเดลตาโอเคดังนั้นคลื่นเนี้ยค่ะเป็นคลื่นที่กำลังอยู่ที่ประมาณ3อืมถึง7อืมประมาณนี้นะคลื่นอยู่ในช่วงนี้อืมคือเกือบจะหลับแล้วแล้วเป็นคลื่นที่นักวิทยาศาสตร์อะค่ะวิจัยมาแล้วว่าเป็นคลื่นที่เราอะสามารถสะกดจิตอืมตัวเองได้อืมก็อืม คือเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมือนเราแบบว่าสะลึมสะลือหรือว่าเราแบบว่าเกือบจะหลับแบบกึ่งหลับกึ่งตื่นเกือบหลับแต่กเกือบลับมาได้ใช่ๆอะไรเกือบประมาณนี้เกือบหลับแต่อันเนี้ยคือจะเป็นกึ่งๆว่ายังไงดีอะเป็นกึ่งๆที่เรารู้ใช่ไหมว่าเราจะมีจิตจิตสำนึก
อากับจิตใต้สำนึกเอออันเนี้ยมันจะเป็นช่วงที่เราอะพวกแบบจิตที่มันเป็นอีโกเป็นอัตตาอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้ทำงานเต็มที่อืมดังนั้นมันจะเป็นช่วงที่เราอะสามารถส่งจดหมายไปอืมหาจักรวาลได้อืมอืม ส่งยังไงส่งจดหมายนี้ส่งยังไงส่วนใหญ่ที่เราทำแล้วมันง่ายสุดอะก็คือ visualization หรือถ้าแปลเป็นภาษาไทยอืมไม่ใช่แค่จินตนาการนะคือเป็นภาพความฝันของคุณอืมแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งนั้นน่ะเกิดขึ้นแล้วแบบเรียบร้อย อันนี้มันคล้ายๆกับการ manifest หรือว่าการเสกไหมใช่มันแล้วอีกอย่างหนึ่งอะมันคล้ายๆกับเขาเรียกว่าอะไรดีอะเป็นการ rewind คือหมายถึงว่ามันเป็นเหมือนการสั่งจิตตัวเองอะอืมคือพอเหมือนเธอส่งภาพนั้นไปอืมในระดับจิตใต้สำนึกปุ๊บอืมอะถ้าเธอทำทุกวันแบบเนี้ยไปเรื่อยๆอะพฤติกรรมของเธอนะอืมหรือว่าการพูดการจาของเธออะมันจะเหมือนค่อยๆเปลี่ยนไปให้เป็นบุคคลตามภาพที่เธอเห็นเออสำคัญมากเลยเนาะเอออันนี้ก็คือเหมือนถึงว่าก่อนที่เราจะนอนใช่ก็ค่ะคือให้เราจินตนาการไปเลยหรือ visualize หรือว่าคิดอืม ภาพนั้นเลยว่าอะไรที่เราอยากได้หรือว่าสิ่งไหนที่เราอยากจะเป็นถูกไหมถูกต้องแล้วเป็นคนนั้นแล้วเรียบร้อยนะอืมันเป็นเหมือนทางมลัดแบบช็อตคัตอย่างหนึ่งหมายถึงว่าตอนนี้ถ้าคุณเพิ่งมารู้เรื่องนี้อะแล้วอยากจะเปลี่ยนชีวิตตัวเองโดยที่ยังไม่รู้จะเริ่มยังไงอะคลิปนี้จะเป็นอะไรที่สามารถทุกคนสามารถทำได้และอยากให้ทุกคนลองไปทำดูอืมสามารถสั่งจิตตัวเองได้ด้วยนะว่าฉันเป็นคนแบบไหนอืมฉันคือใครอืมสมมุตินะฉันคือคนที่ประสบความสำเร็จในด้านไหน อืมฉันคือคนที่พรั่งพร้อมไปด้วยโชคลาภอืมฉันคือคนที่สุขภาพดี คุณอยากเป็นใครอะตัวตนของคุณที่คุณอยากจะเห็นน่ะเป็นแบบไหนอะคุณสามารถใส่ข้อความไปได้เลย แล้วอันเนี้ยข้อดีคืออะไรรู้ไหมคะ คุณจะพูดอะไรพูดจริงๆเหมือนบางทีแบบเพ้อๆอะอืมไปพูดให้ใครฟังไม่ได้อะอืมบอกเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนจะหาว่าบ้า เพเอราะว่าอเพราะว่าสิ่งที่ฉันอยากจะเป็นอะกับชีวิตตอนเนี้ยมันดูโอ้โฮห่างอาจไกลจะยังไม่ใกล้กันมากเคียงใช่ไหมดูใกล้เคียงกันแล้วคุณไม่ต้องบอกใครคุณสามารถอะทำได้ทุกวันก่อนนอนกับอ๋ตื่นขึ้นมาอ เพราะว่าตอนเนี้ยฉันจะบอกว่าพวกเราพลาดเวลานี้เพราะอะไรรู้เปล่าเพราะเรามีมือถือเออส่วนใหญ่ก็จะอืเล่น ม Social Media บ้างแหละ เล่นเกมบ้างแหละ หรืออะไรก็แล้วแต่แล้วมันก่อนนอนสำคัญยังไงเธอเคยเห็นไหมว่าถ้าเธอโกรธก่อนนอนน่ะอืมแล้วเธอหลับไปอืมตื่นมาเธอก็ยังโกรธอยู่ มันก็จะขุ่นมัวอยู่อย่างงั้นอันนี้มันหมายความว่าแสดงว่าตอนที่เธอหลับอะจิตใต้สำนึกของเธออะไม่ได้หลับไปด้วยอืมดังนั้นข้อมูลหรือความรู้สึกอะไรอะที่เธอใส่เข้าไปในจิตอะอืมมันจะอยู่คือจิตเราทำงานเหมือนเซเว่นเลยค่ะตลอด24ชั่วโมง7วันอืมแล้วคุณได้ช่วงเวลานั้นน่ะฟรีต่อให้คุณนอนไม่รู้อะ6ชั่วโมง7ชั่วโมง8ชั่วโมงไม่ได้พูดถึง Deep Sleep หรือการหลับลึกนะแต่ถ้าคุณตั้งจิตอะในช่วงเวลาที่กำลังแบบสะลึมสะลือเพ้อไปเรื่อยๆแล้วเผลอหลับไปอะ ดีมากทำถูกต้องแล้วโอเคเอออยากให้ลงรายละเอียดนิดหนึ่งว่าการที่เราจะทำแบบเนี้ยคือโอเคแหละเผื่อแบบใครที่ฟังอยู่แล้วอยากจะเอาไปอืทำเลยนะมคืนนี้นะนั่นหมายความว่าก่อนที่เราจะเข้านอนเอาแหละปิดไฟทุกอย่างหัวๆค่ะถึงหมอนปุ๊บอืมหลับตาเลยใช่ไหมคิดหลับตาเลยเลยใช่ไหมคิดเลยแต่ว่าอันนี้ขอบอกทริกที่หวานทำนะหรือบางทีอะหวานจะกินน้ำก่อนนิดหนึ่งอาจิบน้โอเคำแล้วเปิดคลื่นเสียงโอเคไปด้วยคลื่นเสียงมีหลายคลื่นมากแล้วแต่คนจะชอบตอนนี้สามารถหาข้อมูลได้นะคะว่าคลื่นเสียงแต่ละอันน่ะช่วยเรื่องไหนบ้างเออาจจะมี5 อ 2 8เออ6 3 9อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่4 3 2แล้วแต่ที่เราตั้งความตั้งใจของเราอะ เลือกยังไงคลื่นเสียงเนี่ยเวลาที่เลือกไปเข้ายูทูบสิคะ เออ แล้วก็พิมพ์ไปเลยเออหรือบางทีคุณอาจจะแบบหาในเอไออยู่ก็ได้หรืเออในกูอเกิลก็ได้ว่าถ้าฉันสมมุตินะคลื่นเสียงไหนเป็นยังไงเดี๋ยวเขาจะขึ้นมาอาให้เธอเลยก็คือแล้วเธอลองไปเลือกเอา เรียกได้ว่าไปลองกดฟังเอาอืที่มเราชอบใช่แล้วคลื่นเสียงอะจะมีความช่วยในการ visualize หรือการเสกของเราหรือการแบบส่งจดหมายนี้ยังไงเพราะว่าร่างกายของเราอะประกอบไปด้วยน้ำ70%อันอืมนี้วิทยาศาสตร์อะพิสูจน์แล้วอืมว่าคลื่นเสียงอะไรที่คุณฟังก็ตามแต่อะร่างกายกับสมองและเซลล์ทุกเซลล์อะไม่มีทางเลือกต้องปฏิบัติตามคลื่นเสียงนั้นเท่าจริงนั้นด้วยเคยเห็นในคอืมลิปที่เขาเหมือนกับว่าวนขันทิเบตแล้วคือมีน้ำอะคลื่นเป็นคลื่นใกระจายอะไรช่แบบนั้นๆๆน่ะเคยเห็นเหมือนกันหรือว่าเป็นภาพแบบผลึกน้ำแข็งอืมหรืออะไรแบบเนี้ยอืมเปลี่ยนแปลงไปตามเสียงเอที่อที่ได้ยินอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เชื่อเลยแล้วคือเหมือนกับพอเราเปิดคลื่นเสียงอันอืเนี้ยม ก่อนนอน
โดยที่เราดื่มน้ำเข้าไปก็คือเออ มีน้ำอยู่ในร่างใช่ กายคือจริงๆอะเซลล์ในร่างกายเราอะก็เป็นน้ำอยู่แล้ว เอแต่เหมือนอการดื่มน้ำเข้าไปสำหรับเราอะเหมือนเป็นการไปเพิ่มโฟลว์เแล้วออน้ำสำหรับหวานอะหวานก็จะมีความแบบเชื่อว่าน้ำที่เราดื่มกันอยู่ทุกวันเนี้ยเธอมีมาตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์เออถือว่าเป็นแบบสิ่งที่ Holy อ๋คือไม่ต้องไปหาอน้ำมนต์ทิพย์จากไหนนะคะคุณไปเอาน้ำจากไหนมาก็ได้เออคือน้ำที่เรากินไม่ว่าจะผ่านลำธารผ่านคลองมาแล้วกี่พันปีกี่ล้านปีเออะ อเขาอยู่มานานมากแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อืน้ำนี่มคือเป็นธรรมชาติมาจากพระแม่ไกอาของอืเรามน้ำอะไรก็ได้นะก็จะทานดื่มไปก่อนแล้วฉันน่ะก็จะเปิดคลื่นเสียงด้วยแล้วจริงๆอะคลื่นเสียงอะสามารถทำได้มากกว่านั้นไม่ว่าจะเป็นการแบบรักษาตัวเองอืมอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาพูดกันใน EP ต่อๆไปเรื่องเนี้ยก็จะเป็นเรื่องที่ต้องพูดว่าทำไมคลื่นเสียงถึงยังไม่แพร่หลายเพราะว่าถ้าเธอพูดว่าคลื่นเสียงสามารถรักษาตัวเองได้สามารถเสกได้สามารถเปลี่ยนชีวิตได้อะ ก็แน่นอนมันอาจจะไปขัดผลประโยชน์ของกลุ่มใครบางคนอยู่ใช่ค่ะของโลกมายาเดี๋ยวอืมเราจะมาพูดกันอีก EP ต่อไปอืม แต่ EP เนี้ยคุณสามารถทำได้เลยคือคุณก็เปิดคลื่นเสียงโอเคอืม ดื่มน้ำจิบน้ำนิดหนึ่งอย่าเยอะมากเดี๋ยวปวดฉี่ ใช่โอๆๆเคๆเออๆๆไม่แล้วก็เปิดใช่แบบดื่มเสียเยอะเอเชียวฉันอเป็นลิตรไม่ฉันเอากะว่าเซลล์ของฉันทุกอันมันต้องต้องโฟลว์มาปฏิบัติตาม กมันต้องโฟลว์มาก โฟลว์แน่นอนไม่ได้คุณได้ตื่นมาฉี่3รอเออบอย่างเงี้ยไม่เอาขัดขวางการนอนไปอีกเดี๋ยวนอนใช่ไม่เพียงพอใช่ค่ะเอาเป็นว่าโอเคจิบน้ำสักนิดหนึ่โอเคงเนาะอืมแล้วก็เปิดคลื่นเสียงที่เราชอบหรือว่าที่เราแบบรู้สึกว่าเราอยากอืจะฟังม แล้วก็เริ่มเลยถูกใไหมช่ๆแล้วก็เริ่มจินตนาการไปเลยว่ายังไงนู่นนี่อะไรยังไงแล้วก็ถ้าเผลอหลับไปเลยอะถูกต้องเพราะว่าจากเดลตาคือคุณลงเดลตาเลยแล้วอย่างที่บอกอะพอลงเดลตาปุ๊บจิตใต้สำนึกเราไม่ได้หลับดัเองนั้นน่ะสารอทุกอันที่เราส่งไปอะข้อความอะไรแบบเนี้ยเขาอะจะเข้าไปฟอร์มเขาจะเข้าไปเปลี่ยนข้างในอาเองเธอเข้าใจไหมโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งแบบ โอ้โฮฉันจะทำยังไงดีอะอันนี้ทุกคนได้ฟรีแล้วถึงบอกว่าไม่อยากให้พลาดเวลานี้มันคือเวลาทองคำจริงๆคุณวันหนึ่งมี24ชั่วโมงอืม คุณแบบ7-8ชั่วโมงคุณได้ฟรีอะโอ้โฮสุดยอดเอออืมก็คือโอเคกำลังจะถามอยู่เลยว่าพอเราฟังปุ๊บเนี่ยคือเราสามารถหลับไปเลยได้ใช่ไหมคือใช่ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบลืมตาตื่นขึ้นมาหรืออะไรใดๆก็คือใช่ ฟังไปคิดภาพนั้นไปจนกว่าที่เราจะหลับไปใช่แต่ว่าถ้าจะแบบระดับแบบขั้น Advance หน่อยอย่างสมาธิที่เราทำกันอยู่อะเราบังคับไงให้ทุกคนต้องตื่นในคลื่นนี้อาเพื่อไปสร้างใน0 point ในจุดที่0เออแต่อันเนี้ยเป็นขั้นเบสิกหมายถึงว่าโอเคตอนที่เราเริ่มในเรื่องเนี้ยเลยอะเราก็ใช้อันนี้แล้วทุกวันเนี้ยเวลาที่เราแชร์เรื่องนี้กับใครอะเราก็ยังพูดกับเขาเรื่องนี้อยู่เพราะว่าสมาธิมันต้องมาเจอกันอืมแล้วเราไม่สามารถบอกผ่านทางโทรศัพท์หรือโอเคแบบผ่านทางข้อความได้ มันคือสิ่งเดียวกันกับการทำสมาธิไหมมันคือเรื่องเดียวกันไหมหรือว่ามันคล้ายๆกันไหมมันคล้ายๆกันแต่ว่าการที่เราลงไปขึ้นเดต้าแล้วเราทำสมาธิให้ตื่นขึ้นมาอันนั้นน่ะมันจะเป็นการเหมือนว่าเราไปสร้างทุกอย่างแบบให้มันดีปกว่านั้นแบอืมบเข้าไปเปลี่ยนจิตใต้สำนึกแบบเข้าไปเปลี่ยนไปสะกดจิตไปอืมแตะคลื่นจักรวาลมันก็จะมีความ Advance ขึ้อืนนิดหนึ่งมแต่แต่แน่นอนว่าถ้าคุณทำแบบนี้คุณลงเดต้าแล้วคุณลง Delta เลยอะผลคุณก็ได้เหมือนกันอันเนี้ยคือคู่มือเริ่มต้นเออของคนที่อาจจะอยากจะมาลองทำสมาธิเปลี่ยนคลื่นสมองอืม ได้ใช่ไหม ใอาช่ๆๆแต่ว่าอันเนี้ยหวานจะบอกว่าในเมื่อวันนี้เราเจอกันแล้วอะอุ๊ยเราต้องการให้ชีวิตคุณสามารถเปลี่ยนได้โดยที่พูดยังไงดีอะเราไม่อยากจะเอาแบบมันต้องมีเขาเรียกว่าอุปกรณ์อะหรือต้องมีเงินหรือต้องมีอะไรมากสิ่งอะที่คุณจะมาเปลี่ยนชีวิตอะอันนี้มันเป็นเวลาทองคำเพราะว่าทุกคนทำได้แล้วพอจะก่อนตื่นนอนขึ้นมาขอได้ไหมเลิกจับโทรศัพท์เหมือนกันอืมอืมสิ่งแรกหลังจากตื่นนอนค่ะ เราต้องทำอะไรตื่นนอนขึ้นมากำลังสะลึมสะลือใช่ไหมแล้วเรื่องเนี้ยพอเริ่มตื่นขึ้นมาแล้วอะฉันอยากให้เธอพูดว่าวันนี้เป็นวันที่ดีพูดในใจใช่ไหมใช่โอเคพูดกับตัวเองไปเลยว่าวันนี้เป็นวันที่ดีของฉันทุกอย่างจะมาหาฉันแบบง่ายๆสบายๆจักรวาลน่ะกำลังพาฉันไปอยู่ถูกที่ถูกเวลาเสมอแล้วก็ฉันรู้ว่าอะไรที่เป็นของฉันน่ะกำลังเดินทางมา อืมเธอสะกดจิตตัวเองไปเลยค่ะแบบนี้อืมไม่ต้องสนใจมันจะมาแบบไหนอะไรยังไงได้ไหมเพราะนี้เรากำลังเล่นกับคลื่นพลังงานกับจิตของเราอยู่นะแล้วเรื่องเนี้ยเราทำแล้วคนหลายๆคนทำแล้วเขาก็เห็นผลจริงๆมันจะมีความว้าวอืมแล้วเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลฉันก็ต้องพูดอีกแล้วเพราะว่าเรื่องจิตวิญญาณมันคือการพัฒนาจิตตัวเออืงถ้าคุณไม่มทำคุณไม่ลอง
คุณก็จะไม่เห็นผลถูกต้องอืมก็คืออย่างที่เราพูดไว้ในหลายๆคลิปเรื่องแบบนี้ก็คือจิตใครจิตมันใช่แต่ว่าขอแค่เราลองตัดสินใจที่จะมาทำดูสิแล้วอืคุมณน่ะอาจจะได้เกิดการเปลี่ยนแปลงก็ได้เพราะว่าสิ่งที่เรามาพูดในวันเนี้ยคุณไม่ต้องใช้เงินสักบาทเดียวเลยนะใช่คุณไม่ต้องมีอะไรเลยเพราะทุกคนมนุษย์ทุกคนต้องนอนหลับต้องตื่นนอนอยู่แล้วใช่เพราะนี่แล้วนี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราจุดมุ่งหมายของ Bobby Pursing แต่ตอนแรกว่าถ้ามันมีอะไรที่มันทำแล้วดีแล้วเราไปทดลองมาแล้วอะแล้วมันเป็นประโยชน์กับทุกคนน่ะเฮ้ยเราจะมาแชร์ให้ฟังเพราะว่าเราไปทดลองกันมาแล้วจริงๆแล้วคนที่เป็นต้นคิดเรื่องเนี้ยก็คือมาจากคนที่ชื่อว่า Neville Goddard อือฮึถือว่าเป็นบิดาของ Manifestation อืมโอ้ไปฟังคลิปเขาสมัยก่อนก็ยังแบบเสียงแตกๆอยู่ในตอนนั้นนะฉันน่ะเริ่มไปทดลองจากการที่ Neville Goddard พูดว่าก่อนนอน3วันเนี้ยให้เธอรู้สึกได้ไหมว่าเธอไปปีนบันไดปีนบันไดอยู่นะอืมแล้วให้เธอคิดเลยว่าเธอกำลังปีนบันไดโอ้โฮปีนแบบปีนจริงๆจังๆแล้วเหนื่อยมากเหนื่อยจังเลยแล้วเผลอหลับไปแบบนี้3วันอืมแบบนี้3วันนะอืมแล้ว3วันต่อมาให้เธอก่อนนอนพูดว่าฉันไม่ปีนบันไดแล้วแค่พูดอย่างเดียวนะ คือไม่ต้องรู้สึกไม่ต้อง visualization ไม่ต้องแบบว่าเห็นภาพเอนะอ แล้วเขาบอกว่าภายใน7วันถึง10วันน่ะคุณลองดูแล้วกันว่าคุณอาจจะไปเจอเหตุการณ์ที่คุณต้องขึ้นบันไดหรือคนบางคนมาถามถึงบันไดกับคุณเออแล้วเรื่องเนี้ยฉันไม่เชื่อไงตอนนั้นฉันเพิ่งตื่นรู้มารู้เรื่องนี้ฉันก็เอาแล้วลองดิ ขอพิสูจน์หน่อยค่ะอยากรู้จังเลยมันจะบ้าเหรอจะใครจะมาเอาเอฉันจะไปปีนบันไดอแล้วมันเป็นเรื่องที่สำหรับฉันตอนนั้นที่ฉันอยากลองเพราะอะไรรู้เปล่าเพราะมันเป็นเรื่องที่ดูแบบไม่เข้ากับความจริงอะคือตอนนั้นฉันอยากท้าทายระบบไง เเพราะว่าออฉันรู้ว่าฉันจะไม่พาตัวเองอะไปอยู่ในเหตุการณ์ที่ฉันต้องปีนบันไดอยู่แล้วอืมไม่มีทางอืมแต่ไหนๆคุณ Neville Goddard บอกก็ก็ขอลองขอลองสักหน่อยสักนิดอืม ลองสักหน่อยมันไม่เสียหายนี่หว่าฉันก็เอาเลยทำแบบนี้แหละ3คืนแรก เปีออนอย่างเหนื่อยโอ้โฮปีนเหนื่อยมากแล้วก็ปีนจริงๆเลยนะ เอ visualize อแบบฉันเป็นคนปีนขึ้นลงเหนื่อยมากอีก3วันฉันก็บอกว่าฉันไม่ปีนเว้ยอะสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นน่ะเธอญาติฉันพี่ลูกน้องฉันน่ะมาหาฉันจากกรุงเทพเออแล้วฉันก็เดินอยู่ในบ้านแล้วพี่อะก็เดินมาถามฉันว่าหวานที่บ้านมีบันไดเปล่าอะเออแล้วฉันแบบเฮ้ยยังไม่ได้คิดตอนนั้นฉันก็เอแบบกำลังอจะไปหาบันไดอยู่เว้ยบันไดอยู่ไหนแล้วไอ้ช่วงระหว่างหาอยู่อะ ก็นึกขึ้นได้นึกขึ้นได้พอดีว่าคุณนี่มันพระเหตุการณ์ที่ฉันต้องมาหาบันได ฉันแบบทำไมฉันต้องมาหาบันไดอยู่กูงงมากแล้วยังไม่ใช่แค่นั้นค่ะอะแล้วฉันก็คือแบบเฮ้ยบ้าไปแล้วไม่จริงแน่นอนตอนเย็นฉันเดินออกไปจะไปนอกบ้านเอเจออคุณลุงคนสวนเออปกติก็ไม่ได้คุยกับแกมากเท่าไรเออเดินมาถามฉันว่ามีบันไดไหมครับ เฮ้ยเอาอีกจะไปปีนจะไปปีนต้นไม้พอดีเก็บมะม่วงเออฉันแบบ ร้อยวันพันปีก็ไม่เคยจะมาถามหาบันไดนะล่ะวันนั้นน่ะฉันก็เลยมันแน่นอนแหละ ต้อง surrender แล้วต้องยอมรับมันแล้วใช่วันนั้นน่ะฉันเลยรู้สึกแล้วว่าจริงด้วยจ้ะแสดงว่าการที่คุณคิดแล้วคุณรู้สึกแบบนั้นเลยอะนะมันมาปรากฏตรงหน้าคุณแน่นอนโดยที่ต่อให้3วันหลังคุณจะบอกว่าคุณไม่ปีนบันไดอืมแต่การสั่นสะเทือนของคุณในจิตแล้วการ visualize การเห็นภาพนั้นว่าคุณทำจริงๆอะอืมมันมีผลมากเลยมันก็ตรงกับหลัก manifestation อือีกว่าสิ่งที่มคุณคิดในใจเป็นแรงสั่นสะเทือนมันจะมาตรงหน้าเสมอ แล้ววันนั้นฉันได้เรียนรู้อย่างหนึ่งจริงๆอะต้องขอบคุณคุณ Neville Goddard อะฉันเลยรู้เลยว่าพวกเราอะใช้พลังจิตกันทุกวันอืมแต่เราอะชอบไปใช้ในสิ่งที่เรากลัวอชอบไปาคิดในเรื่องที่ไม่ดีผลไม่ดีมันก็เลยมาออกตรงหน้าไงดังนั้นถ้าเราเปลี่ยนความรู้สึกใหม่อะถ้าสมมุติว่าฉันรู้สึกว่าฉันเป็นคนที่สำเร็จแล้วอะอืมฉันมีบ้านแล้วฉันมีรถแล้วฉันได้งานที่ดีฉันมีคู่ครองที่ดีแล้วอะแสดงว่ามันก็ทำได้เหมือนกันดิ อืมจริง คือถ้าฉันฟีลว่าฉันปีนบันไดอะบันไดยังมาหาฉันเลย แล้วเอถ้าเราอรู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จทำไมความสำเร็จมันถึงจะไม่มาล่ะถูกต้องอันเนี้ยเป็นสิ่งเล็กๆคือสำหรับฉันอันเนี้ยมันเป็นข้อที่ฉันลองไปทำสิ่งเล็กๆก่อนอืมดังนั้นน่ะถ้าคุณอยากจะลองพิสูจน์เรื่องเนี้ยก็อาจจะลองไปทำเรื่องอะไรที่แบบเล็กๆก่อนก็เอได้อลองดูๆว่าเรื่องเนี้ยมันจริงหรือเปล่าก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะใเอช่ๆคุณลองไปอทำก่อนแล้วถ้ามันได้จริงๆอะมันเป็นการฝึก
การสะกดจิตตัวเองให้เก่งขึ้นด้วยนะอาจจะเริ่มจากเรื่องเล็กๆก่อนออืย่างเงี้ยอย่างที่บอกที่ฉันมเริ่มจากบันไดว่าฉันแค่สงสัยท้าทายระบบไงอยากเอรู้ วันนี้ใครอยากกินทุเรียนอยู่อาจจะไปลองจินตนาการถึงทุเรียนก่อนเดี๋ยวไม่แน่เธอก็นี่ไงทุเรียนอาจจะลอยมาหลานฉันลูกเธออะอยากกินอันนี้จังเลยน้ำหวานอ้าวน้ำหวานซื้อมาให้พอดีเลยใช่บ่อยมาหรือฉันบอกว่าฉันกอยากกินแบบอะไรนะน้ำพริกกะปิพูดกับเธอแบบว่าเป็นอาทิตย์พ่อเธอมาถึงปุ๊บน้ำพริกกะปิอยู่นี่ค่ะหิ้วน้ำพริกกะปิมาให้เฉยฉันแบบเลยอะเออแล้วด้วยเวลาที่เธอจินตนาการอะให้เธอจินตนาการเหมือนแบบว่าเธอกินอันนั้นเหมือนเข้าใจเปล่าเวลาที่เธออยากกิเห็นภนอะไรอะาพอะมันเห็นภาพแบบอืมได้กลิ่นเห็นโอ้โฮรู้สึกอืถึงรสมชาติอะคือฟีลที่ฉันบอกเวลาที่ใส่ความรู้สึกอะ เธอใส่ความรู้สึกเหมือนว่าเธออะได้ทำสถานการณ์อันนั้นแล้วจริงอืมๆ แล้วจักรวาลน่ะไม่มีทางเลือกเพราะว่ามันคือ Law of Mirror อืมมันคือสิ่งที่เธอส่งไปอะจักรวาลไม่มีทางเลือกเขาจะต้องส่งสิ่งนั้นกลับมาให้เธอแทนที่พวกเราอะจะไปมัวแต่ส่งความรู้สึกกลัวความรู้สึกกังวลความรู้สึกเครียดความรู้สึกว่ามันจะมาไหมนะความรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้กลับกันลองดูสิ อืมลองรู้สึกว่าทุกอย่างเป็นไปได้แล้วเธอลองทำอันนี้โดยที่ยังไม่ต้องไปบอกคนอื่นก็ได้เพราะอืเรื่องเนี้ยมเธอรู้ได้ด้วยตัวเองเอออืมแล้วถ้าได้รับมันแล้วเนี่ยอย่าลืมรู้สึกขอบคุณด้วยอุ๊ยอันนี้สำคัญมากก่อนนอนน่ะอย่างที่บอกเลยที่เราเคยพูดกันไปแล้วว่าถ้าเป็นไปได้อยากให้กลับมาที่ศูนย์หรือว่า Set Zero อืมคือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในแต่ละวันน่ะอย่างที่บอกถ้าคุณโกรธอยู่คุณกังวลอยู่อะก่อนนอนน่ะคุณตื่นมาคุณยังรู้สึกแบบนั้นอยู่แสดงว่าตอนนอนจิตคุณไม่ได้หลับ อืมดังนั้นน่ะเราจะต้องเปลี่ยนไอ้ช่วงเวลาเนี้ยให้ได้7-8ชั่วโมงตรงเนี้ยเราจะทำยังไงเราต้องใส่ข้อมูลใหม่ลงไปต่อให้วันนี้คุณเครียดคุณโกรธอยู่คุณมีปัญอืหามที่มันออกไม่ได้จริงๆหรืออะไรก็ตามแต่กลับมาขอบคุณอืมเพราะว่าเราอะจะไม่สามารถรู้สึกโกรธและขอบคุณไปด้วยได้ในเวอืมลาเดียวกันแล้วทุกความรู้สึกมันคือพลังงานอืมพวกเราตอนเนี้ยสามารถเลือกได้ว่าพลังงานที่เราจะส่งไปอะ มันควรจะเป็นพลังงานความขอบคุณไหมอืมหรือแก้แค้นดีอืมหรือความรู้สึกที่เป็นความรักหรือว่าเป็นความเกลียดอืมเราเลือกได้แล้วนะเออตอนเนี้ยคุณสามารถเลือกได้แล้วนะแล้วผลของการกระทำของเรามันจะออกมาปรากฏเสมอดังนั้นคุณโทษใครไม่ได้อืมถ้าในเมื่อคุณปล่อยให้เวลาช่วงเวลาทองคำที่เราบอกคุณเนี่ยแล้วคุณไม่ใช้ให้มันเป็นประโยชน์อะมันก็อาจจะไม่ได้กลายเป็นทองคำแล้วไงเอออืม ข้อมูลวันนี้แพงมากนะคะ แพงมากอีกแล้วแพงอีกแล้วเหรอเดี๋ยวก่อนหน้านี้คลิปก่อนหน้านี้ก็พูดไปว่าเฮ้ยแพงมากหมายความเอว่าอคุณมาเจอข้อมูลเหล่าเนี้ยคือโชคดีมากๆเลยทุกคนค่ะอือย่ามลืมเอากลับไปทำมันทำได้ง่ายมากๆเลยแล้ใช่วมันไม่ต้องใช้ปัจจัยอะไรใดๆทั้งสิ้นขอแค่ตัวคุณที่แบบว่ามีใจที่อยากจะทำมันแล้วก็อยากจะลองก่อนก็ได้เอแล้วเรื่องเนี้อยอย่างที่บอกตอนขนาดฉันเริ่มตอนแรกอะฉันก็ไม่เชื่อเออมันต้องลองเรื่องแบใช่บเนี้ยมันเป็นเรื่องพลังงานอืมแล้วพอเราทำได้ครั้งที่1นะพอครั้งที่2ครั้งที่3อะมันจะเริ่มสนุกอืมแล้วมันจะเริ่มอยากทำอีกจากที่ไม่เคยกล้าที่อยากจะได้อะไรในสิ่งใหญ่ๆอะเธอจะเริ่มกล้ามากขึ้นอืมคุณเสกอะคุณใช้พลังเท่ากันแต่คนส่วนใหญ่จะแค่กลัวว่าฉันทำไม่ได้อืม แต่ในเมื่อถ้าคุณยังมีความกลัวนั้นอยู่เริ่มจากสิ่งเล็กๆแล้วไปสร้างความมั่นใจเอาล่ะหลายคนน่ะจะต้องจ่ายเงินหลายบาทอะเพื่อไปเรียนรู้เรื่องเนี้ยแต่วันเนี้ยเราเอาเคล็ดลับเหล่าเนี้ยมาให้คุณฟรีๆเลยในช่อือง Bobby ม Percy ของเราฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะคะแล้วก็ก่อนนอนคืนนี้ค่ะอย่าลืมนะคะเอาทริกตรงนี้ไปใช้แล้วก็หลังจากตื่นนอนด้วยเช่นกันนะคะขอให้ทุกคนนะคะได้มีนะคะชีวิตที่สมหวังประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจนะคะแล้วก็ถ้าใครไปลองแล้วได้ผลอะไรยังไง มาแชร์คอมเมนต์บอกเราเอาไว้ด้วย ได้ค่ะ ตอนนี้เราก็เตรียมจะไปนอน ฟังคลื่นเสียงแล้วก็นอนหลับเช่โอนกัเคนค่ะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าอยากให้เรา2คนมาคุยกันเรื่องอะไรนะคะ ทักมาบอกกันได้เลย โอ๊ยเดี๋ยวก่อนมีอีกทีหนึ่งที่บอกว่าตอนนี้กำลังเตรียมจะทำซีรีส์อันใหม่อเป็น า Truth Expose เอเหมือนมาอเปิดเผยความจริงอะไรบางอย่างมันจะมีความเข้มข้นโอขึ้นเค แน่นอนก็รอติดค่ะตามกันด้วยค่ะ Subscribe ช่องเราไว้ด้วยนะคะ Bobby Percy ค่ะ วันนี้เรา2คนไปก่อน สวัสดีค่สวัสดีค่ะะ